ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมวิวระหว่างการเดินทางจากเกาะเสม็ดไปท่าเรือสีบ้านเพนะครับอันนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนะฮะกำลังขึ้นไปบนชั้น2ครับนี่ก็คือห้องครับควบคุมครับนี่คือบรรยากาศเรือบนชั้น2นะฮะครับนี่ก็คือบรรยากาศการถึงท่าเทียบเรือนะครับซึ่งท่าเทียบนี้ชื่อว่าหยุดเรือนะครับก็จะดึงเข้ามานะครับเราท่าเทียบนะครับเรือก็จะเวียงเข้านะครับก็มัดเชือกแล้วครับดึงครับซึ่งขั้นตอนนี้อันตรายครับเข้าไปแล้วครับเราจะมีคนรออยู่เอาสะพานให้ข้ามนะครับแล้วก็จะมีการมัดอยู่ด้านหน้าด้วยครับโอเคเปิด